หาผลลบ58ลบ7ทำการลบหลักหน่วย8ลบ7 7แล้วนับให้ถึง8 7แล้ว8ได้เท่าไหร่คะได้1 8ลบ7เท่ากับ1ทำการลบหลัก10หลัก10เป็น5หลัก10ไม่มีตัวลบยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก10หลัก10เป็น5 58ลบ7เท่ากับ51